ทุกเช้าพอตื่นมาป้าน้องก็จะถอดรองเท้าเดินที่สนามจะสำรวจบริเวณสนามหน่อยนะคะว่ามีใบไม้แห้งหล่นอยู่ไหมเพราะตอนเรียนเนี่ยอาจารย์บอกว่าพยายามเก็บใบไม้แห้งเนี่ยออกให้หมดเพราะมันเหมือนซากศพและสิ่งที่แห้งแล้งดูแล้วมันไม่ชื่นอกชื่นใจชื่นตาค่ะให้เอาออกเนี่ยพอนั่นนะคะเขาก็จะสวยเนี่ยก็มีกุหลาบบานนะคะกุหลาบวาเลนไทน์นี่จะบานตลอดค่ะนี่ดอกลิปสติกนะคะเห็นไหมคะวาเลนไทน์บานตลอดวาเลนไทน์นี่ปลูกนะคะจะให้ดูใกล้ๆนะคะเขาจะมีดอกทั้งปีค่ะแล้วเขาจะต้นเขาเนี่ยเขาจะอยู่เป็นสิบปีเลยค่ะสมัยเรียนเนี่ยป้าน้องปลูกไว้ไม่ค่อยได้ดูแลค่ะพี่ชายจะบอกว่าเฮ้ยแกปลูกของแกไงวะดอกทั้งปีคือเราต้องคอยตัดกิ่งที่ไม่สมบูรณ์แล้วก็เด็ดใบเขาค่ะเขาจะได้ไม่แย่งอาหารดอกตำลึงหวานนะคะเอาใบไปต้มจืดได้นะคะนี่ค้างอยู่ใบไม้ตายจะอายค่ะดอกกุหลาบวาเลนไทน์นะคะดอกเขาเล็กว่าน้องชอบค่ะค่ะวาเลนไทน์ดอกเขาเล็กวาเลนไทน์อันนี้ดอกชั้นเดียวนะคะดอกเล็กแต่เขาก็มีความน่ารักของเขาค่ะกราบสีโอรสก็ยังอยู่นะคะเขาก็ร่วงโรยไปตามกาลเวลานะคะชั้นเนี่ยนอกจากกินได้นะคะแล้วยังเอาไปหมักไอ้ขยำหมักผมค่ะให้ผมดำนะคะแห้งแล้วก็เก็บไว้ได้นะคะเก็บตากไว้ใช้ได้ค่ะเราก็เอามานั่นแช่น้ำเขาก็จะมีสีม่วงค่ะไปใส่ขยำใส่เป็นสีอาหารก็ได้ค่ะสีธรรมชาตินะคะไม่อันตรายแต่เวลากินเนี่ยต้องเอาตรงคั่วนี้ออกนะคะเนี่ยคั่วเขาอะค่ะมาบ้านป้าน้องมีดอกไม้ตลอดนี่ก็กล้วยไม้ดินแทงช่อแล้วค่ะอันนี้ก็แทงช่อค่ะแม่ค้าในเมืองนะคะนี่ห้างเซ็นทรัลนุ่นรถไฟฟ้าสีชมพูค่ะเนี่ยป้าน้องก็ปลูกต้นมะกอกนะคะไว้กินใบเพราะเวลาอยากจะกินเนี่ยไปหาซื้อไม่ได้ค่ะมีเงินก็หาซื้อไม่ได้ก็ปลูกไว้ก็คอยเก็บกินทีละก้านค่ะเดี๋ยวเย็นนี้จะทำน้ำพริกกินค่ะป้าน้องก็เก็บเป็นยอดเป็นกิ่งๆนะคะที่เหลือก็เอาไว้กินวันต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปบ้านลูกสาวจะเก็บไปบ้านลูกสาวยอดมะกอกงามด้วยเห็นไหมคะในเมืองนะคะต้นนี้ถ้าจะบานเยอะนะคะเนี่ยออกดอกอ่อนๆเต็มเลยค่ะเนี่ยค่ะแทงช่อมาเต็มเลยเนี่ยค่ะนี่ก็สามช่อนี่นะคะแทงช่ออ่อนเร่งอยู่นะคะเพราะเขาอยู่ในร่มกลัวดอกเขาจะสีเขาอยู่ในร่มสีเขาจะจางค่ะเขาทยอยออกไปเรื่อยๆนะคะออกทั้งปีเลยค่ะแต่ไม่ออกเป็นกลุ่มก้อนมันก็เลยดูไม่สวยเท่าที่ควรเตรียมจะไปให้ลูกติดต้นไม้บ้างนะคะแต่เขาไม่เป็นกลุ่มเป็นก้อนค่ะยอยบานไม่พร้อมกันมันก็เลยไม่สวยเท่าที่ควรเพ
พื่อนให้เหลืองจันทบุรีมากับเหลืองนกขมิ้นค่ะเนี่ยก็เอากาบมะพร้าวมาแช่น้ำสองคืนแล้วก็มาปลูกไว้นะคะแขกค่ะตอนเล็กๆคุณพ่อชอบปลูกมันหอมเย็นชื่นใจดีนะคะดอกเขาจะบานนะคะอันนี้บานตั้งแต่เมื่อวานปีแขกค่ะหอมชื่นใจค่ะหอมชื่นใจค่ะแขกค่ะเขาหอมชื่นใจมากเลยนะคะปีแขกช่วงนี้บานเยอะมากปีแขกเขาก็จะบานนะคะเนี่ยค่ะบานเยอะมากอันนี้เขาแรกแย้มนะคะสีแล้วค่ะสีเขาก็เริ่มจางลงนะคะเมื่อวานนี้ป้าน้องเด็ดไปพัดมีผักกาดหอมมีโหระพาน้องมีผู้ช่วยแล้วนะคะก็ค่อยๆปรับปรุงไปมันก็ค่อยๆโล่งขึ้นค่ะคนเดียวทำไม่ไหวค่ะนะคะก็ย้ายหินย้ายอะไรปรับปรุงมาวันนี้กล้วยไม้อันนี้บานเริ่มบานแล้วค่ะสีเหลืองสวยชะอันนี้ก็เริ่มบานแล้วนะคะนกขมิ้นนะคะสี่ดอกค่ะบานเป็นอาทิตย์แล้วค่ะเพื่อนให้มาเมื่อปีที่แล้วค่ะออกดอกนี่ค่ะสีทองนี่หายากนะคะหอมด้วยนะคะ